นิทานเรื่องเมียสิงโตนานมาแล้วมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อว่านายเพิ่มกับนางเพียรและลูกสาวชื่อว่าพลับพลึงทั้ง3 คนอาศัยอยู่ในชนบทแห่งหนึ่งเป็นบ้านไม้เล็กๆพอคุ้มแดดคุ้มฝนเพราะความยากจนจึงไม่มีเงินซ่อมแซมหลังคาแต่ก็ยังดีที่หน้านี้เป็นหน้าแล้งจึงไม่ต้องกลัวฝนแต่ก็เสียอย่างก็คือไม่ค่อยมีใครจ้างงานรายได้จึงหดหายต้องออกไปหาขุดเผือกขุดมันในป่ามาประทังชีวิตเนื่องจากว่าในป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งเผือกมันป่าและเห็ดต่างๆโดยเฉพาะผักป่าก็มีมากมาย2 ผัวเมียจึงได้เข้าไปหาของป่าเป็นประจำแต่ก็ได้พอมาทำเป็นอาหารกินในครอบครัวเท่านั้นไม่มีเหลือพอให้ได้ขายวันหนึ่งทั้งสองจึงคิดว่าหากเดินเข้าไปในป่าให้ลึกกว่านี้ก็น่าจะได้พืชผักและเห็ดต่างๆมากกว่านี้ดังนั้นจึงบอกให้ลูกสาวเฝ้าบ้านสัก2-3 วันพ่อกับแม่จะได้เข้าไปหาของป่าที่หุบเขาพญาเย็นพลับพลึงเองเฝ้าบ้านให้ดีๆล่ะพ่อกับแม่อาจจะค้างสัก2-3 วันอ้ออย่าลืมปิดบ้านให้ดีๆด้วยนะลูกจ้ะแม่พ่อกับแม่ก็ระวังตัวด้วยนะจ๊ะในป่ามันอันตรายมากเลยเองไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่หรอกพ่อน่ะเคยเป็นนายพรานมาก่อนฝีมือการล่าสัตว์ก็ไม่แพ้ใครแต่ตอนนี้พ่อไม่อยากล่าสัตว์แล้วละนึกสงสารพวกมันกินผักกินเผือกดีกว่ามันก็อิ่มท้องเหมือนกันนั่นละ3 คนพ่อแม่ลูกนั่งคุยกันจนดึกดื่นแล้วจึงเข้านอนจนเช้ามืด2 ผัวเมียนั้นก็ตื่นแต่เช้าเพื่อหุงหาอาหารแต่ก็ไม่ทันลูกสาวเพราะพลับพลึงนั้นได้ตื่นแต่ไก่โฮนึ่งข้าวเหนียวทอดปลาตำน้ำพริกขี้กาและห่อข้าวใส่ใบตองให้พ่อกับแม่นำไปกินระหว่างทางหลังจากที่กินข้าวเช้ากันเสร็จ2 สามีภรรยาก็ออกเดินทางไปในป่าลึกที่ไม่เคยมีใครเข้าไปถึงพวกเขากางเต็นท์ค้างคืนที่นั่นจนกว่าจะได้พืชผักมากพอสมควรจึงจะออกจากป่าวันแรกที่เข้าไปถึงทั้งสองก็หาที่เหมาะเพื่อปักหลักกางเต็นท์ที่ทำจากผ้าผืนเล็กๆเย็บต่อกันเป็นผืนใหญ่หาไม้มาปักทำเสาผูกผ้า4 มุมแค่พอกันน้ำค้างในยามค่ำคืนเท่านั้นกว่าจะได้หาของป่าตามที่ตั้งใจก็กินเวลาจนบ่ายคล้อยเพราะมัวแต่หาที่ปักหลักค้างคืนพอได้ที่พักอาศัยก็ออกเดินทางหาของป่าในบริเวณใกล้เคียงที่พักทั้งสองรู้สึกถึงความเย็นเยือกแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับป่าลึกแบบนี้ก็ต้องเย็นมากเป็นธรรมดาทั้งสองแยกย้ายกันหาแต่ก็ไม่ไกลจากที่พักนักแล้วจู่ๆสามีก็ตะโกนเรียกภรรยาด้วยความตื่นเต้นยายเพียรเอ็งมาดูนี่สิข้าเห็นเห็ดดอกใหญ่มากเลยนางเพียรภรรยาได้ยินก็รีบวิ่งมาหาสามีด้วยความตื่นเต้นเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นเห็ดดอกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนดอกมันใหญ่เกือบเท่ากระด้งมีสีน้ำตาลอ่อนกลิ่นหอมมากภรรยามาเห็นก็เบิกตาโพลงโอ้โหพี่นี่มันเห็ดอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้แถมยังหอมมากอีกด้วยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็เพิ่งจะเคยเห็นพร้อมกับเองนี่ละมาช่วยกันตัดดอกเห็ดนี่กันเถอะข้าว่ามันคงได้ราคาดีมากเลยละจากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันตัดดอกเห็ดดอกนั้นและประคองดอกเห็ดด้วยความทนุถนอมกลัวว่ามันจะเสียหายและเมื่อได้เห็ดดอกใหญ่ทั้งสองก็ตัดสินใจกลับบ้านในวันรุ่งขึ้นทันทีเกรงว่าเห็ดจะเหี่ยวนั่นเองเมื่อนำเห็ดไปถึงบ้าน
ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะนำไปตัดแบ่งขายตามที่ตั้งใจสองสามีภรรยาก็เกิดล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุพลับพลึงลูกสาวจึงรีบไปตามหมอมารักษาพ่อกับแม่แต่ไม่ว่าหมอไหนๆก็บอกว่าไม่มีทางรักษาเป็นโรคประหลาดที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนคล้ายกับโรคระบาดและยังห้ามพลับพลึงเข้าใกล้พ่อกับแม่แต่เธอไม่เชื่อฟังยังคงดูแลพ่อกับแม่อย่างใกล้ชิดตอนนี้ตามร่างกายของพ่อแม่นั้นก็เริ่มมีตุ่มพุพองและเจ็บปวดทรมานทางนี้ก็เกิดจากเห็ดพิษดอกนั้นนั่นเองหลังจากนั้น7 วันพ่อกับแม่ก็ได้เสียชีวิตลงเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวชาวบ้านเชื่อกันว่าพ่อกับแม่ของพลับพลึงเป็นโรคระบาดร้ายแรงควรให้พลับพลึงออกจากหมู่บ้านไปรวมถึงร่างของพ่อกับแม่ก็ให้นำไปฝังที่อื่นหญิงสาวเสียใจมากร้องไห้ไม่หยุดและได้ไปขอให้ลุงสัปเหร่อที่วัดช่วยนำร่างพ่อกับแม่ไปฝังที่ป่าช้านอกหมู่บ้านหลังจากฝังพ่อแม่แล้วเธอก็ต้องเดินทางไปอยู่ที่อื่นเธอไม่มีญาติจึงเดินไปเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วค่ำไหนก็ทิ้งตัวลงนอนที่นั่นเหมือนคนเหม่อลอยและก็พลอยหลับไปข้างทางจนเช้าเธอก็ตื่นมาพร้อมกับเสียงนกเซ็งแซ่เมื่อมองไปรอบๆเธอก็พบว่าตนเองมานอนอยู่ที่ริมลำธารกลางป่าที่มีน้ำใสๆไหลเย็นตลอดเวลาบริเวณนั้นเป็นที่โล่งและใกล้ๆก็มีกระท่อมร้างที่ผุพังอยู่หลังหนึ่งเธอรู้สึกแปลกใจมากเพราะจำได้ว่าตอนนั้นเธอนอนอยู่ที่ริมทางไม่มีต้นไม้มีแต่หญ้าเตี้ยๆเท่านั้นแต่ไหนๆก็มาอยู่ที่นี่แล้วเธอจึงเดินสำรวจกระท่อมว่าสามารถซ่อมแซมได้หรือไม่เมื่อเห็นว่ามันสามารถซ่อมแซมได้เธอก็ลงมือทำความสะอาดซ่อมแซมจนน่าอยู่มากขึ้นพลับพลึงจึงใช้ชีวิตอยู่ที่กระท่อมแห่งนี้หาเผือกหามันกินประทังชีวิตทุกครั้งที่เข้าไปในป่าเพื่อขุดเผือกขุดมันเธอก็จะหอบฟืนกลับมาด้วยส่วนใหญ่ก็จะใช้หินถูกันจนเกิดประกายไฟเพราะพ่อเคยสอนไว้เวลาเดินป่าดังนั้นในตอนนี้เธอจึงรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติมีนกหนูเป็นเพื่อนทำให้เธอลืมความทุกข์ไปชั่วขณะวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังก้มๆเงยๆเพื่อขุดมันป่าอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงสวบสาบและเสียงคำรามเข้ามาในจุดที่เธอขุดมันอยู่หญิงสาวจำได้ว่านี่คือเสียงเสือเธอจึงหยุดนิ่งค่อยๆหันไปมองด้านหลังอย่างช้าๆแล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อมีเสือโคร่งตัวใหญ่จ้องจะขย้ำเธออย่างไม่กระพริบตาพลับพลึงกลัวมากเหงื่อแตกเต็มใบหน้าขาสั่นนั่งอยู่กับที่และร้องไม่ออกได้แต่อ้าปากค้างตาค้างอยู่แบบนั้นและในชั่วพริบตานั้นเองขณะที่เสือโคร่งกำลังจะกระโจนใส่เธอก็มีสิงโตซึ่งเป็นเจ้าป่าตัวใหญ่มหึมากระโดดเข้ามาขวางเอาไว้ตอนนั้นพลับพลึงไม่ทันเห็นว่ามีสิงโตมาช่วยเพราะทันทีที่เสือทำท่าจะกระโจนใส่เธอก็เป็นล้มพับไปก่อนหน้านั้นแล้วเมื่อมีสิงโตมาขวางเสือโคร่งก็รีบหลบไปทันทีเพราะเกรงกลัวเจ้าป่าอย่างสิงโตนั่นเองเจ้าสิงโตตัวใหญ่ได้นำร่างของพลับพลึงไปไว้ที่กระท่อมของเธอและวางเธอลงที่หน้ากระท่อมที่มีกองไฟที่พลับพลึงนั้นได้ก่อไว้เป็นเชื้อไฟโดยใช้ขอนไม้ขนาดใหญ่และยาวที่มีไฟติดอยู่ตลอดเวลาทั้งวันสิงโตที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยขนหนานุ่มเต็มกรอบหน้าของมันต่างจากลำตัวของมันที่มีขนสั้นติดหนังแต่นุ่มลื่นน่าสัมผัสซึ่งเป็นธรรมชาติของสิงโตเมื่อหญิงสาวรู้สึกตัวและเห็นสิงโตนอนอยู่ข้างๆเธอก็ต้องตกใจกระโจนไปอีกมุมหนึ่งสิงโตตัวนั้นจึงหันมาและพูดกับเธอว่าเจ้าอย่ากลัวข้าเลย
ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอกสิงโตพูดได้ด้วยเหรอใช่เพราะข้าคือเจ้าป่าแห่งนี้ใครๆก็ต้องเกรงขามข้าเอ๊ะเจ้าฟังข้ารู้เรื่องด้วยเหรอเจ้าสิงโตพูดก็เชิดหน้าด้วยความภาคภูมิใจพลับพลึงจึงรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดเพราะมันพูดภาษาคนได้เธอจึงคิดที่จะผูกมิตรกับสิงโตผู้เย่อหยิ่งตัวนี้และดูมันจะชอบคำเยินยอเสียด้วยหญิงสาวจึงแกล้งยอว่าเจ้าเป็นสิงโตผู้ชายใช่ไหมเจ้าหล่อมากเลยนะรู้ไหม ฮ่าฮ่าใครๆก็บอกข้าแบบนั้นละได้ผลสิ่งที่เธอคิดมันได้ผลจริงๆเจ้าสิงโตตัวนี้มันบ้ายอมากเธอจึงบ่นว่าหิวเมื่อสิงโตได้ยินก็รีบเอามันมาเผาเพื่อให้หญิงสาวนั้นได้กินทันทีเจ้ารอเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันก็สุกแล้วสิงโตกุลีกุจอใช้ไม้เขี่ยขี้เถ้ากลบมันเพื่อให้มันสุกเร็วขึ้นหญิงสาวเห็นถึงความพยายามของมันเธอรู้สึกประทับใจจะหาสัตว์ป่าที่พูดได้แบบนี้ไม่ได้อีกแล้วในใจเธอก็นึกขำสิงโตที่ดูจะประหม่าและเมื่อได้พูดคุยกันมากขึ้นสิงโตจึงบอกกับเธอว่าเขาไม่เคยเห็นใครได้ยินเขาพูดเลยมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยินเขาพูดเขาจึงตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกและยิ่งเธอสวยมากเขาก็ยิ่งประหม่านั่นเองข้านี่นะสวย ข้าพูดเช่นนั้นหรือสิงโตพูดแล้วก็ลุกขึ้นไปนอนอีกฟากของกองไฟที่กำลังลุกโชนคล้ายกับว่าจะดูเขินๆที่พูดอะไรออกไปโดยไม่รู้ตัวหญิงสาวจ้องมองเจ้าสิงโตตัวใหญ่อยากจะขำออกมาแต่ก็กลัวสิงโตนั้นจะอายกว่านี้แล้วหนีเข้าป่าไปเธอจึงหาวิธีผูกมิตรกับเจ้าสิงโตตัวนี้โดยการลุกขึ้นแล้วเดินตามมันไปแล้วก็นั่งลงข้างๆขณะที่มันก็เบือนหน้าหนีไปทางอื่นเพราะความที่ยังเขินอยู่พลับพลึงลูบไปที่หลังของมันเบาๆอย่างนุ่มนวลจนมันรู้สึกเคลิบเคลิ้มเราเป็นเพื่อนกันดีไหมสิงโตหันมามองหน้าหญิงสาวที่ใบหน้าเต็มไปด้วยมิตรไมตรีก่อนจะตอบตกลงว่าตนจะเป็นเพื่อนกับเธอก็ได้และตนนั้นจะดูแลเธอตลอดไปตกลงข้าจะดูแลเจ้าและจะเป็นเพื่อนที่ดีของเจ้าเย้ดีใจจังเลยหญิงสาวชูมือขึ้นส่งเสียงร้องด้วยความดีใจแถมยังนอนใช้หัวหนุนลำตัวนุ่มๆของเจ้าสิงโตอย่างมีความสุขและในคืนนั้นทั้งสองก็หลับอยู่ที่หน้ากองไฟจนถึงเช้าเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงเจ้าสิงโตก็เข้าไปทำธุระในป่าส่วนพลับพลึงก็ไปล้างหน้าล้างตาที่ลำธารที่อยู่ไม่ไกลนักน้ำในลำธารเย็นสดชื่นและใสมากจนมองเห็นตัวปลาแหวกว่ายไปมาตามน้ำหญิงสาวนึกอยากกินปลาเพราะกินแต่เผือกแต่มันจนเบื่อแล้วจึงได้พยายามหาวิธีจับปลาช่อนตัวนั้นและเธอก็จับมันได้ตัวหนึ่งแล้วรีบวิ่งไปที่กระท่อมจัดการย่างมันจนสุกหอมน่ากินวันนี้เธอได้กินปลาที่แสนอร่อยเมื่อเจ้าสิงโตออกมาจากป่าก็ได้กลิ่นปลาย่างลอยมาเตะจมูกแล้วก็เห็นหญิงสาวนั่งกินปลาย่างด้วยความอร่อยเอ้าเจ้าสิงโตมานี่เร็วมากินปลาย่างอร่อยๆกันหญิงสาวยื่นปลาย่างให้สิงโตแต่มันเบือนหน้าหนีแล้วไปนั่งลงบริเวณหน้ากระท่อมอย่างสบายใจเจ้ากินไปเถอะข้าชอบกินเนื้อสดมากกว่าจริงสิเจ้ากินปลาเปล่าๆอร่อยหรือเดี๋ยวข้าจะไปหาข้าวมาให้เจ้ากินข้าวในป่าแบบนี้เจ้าจะไปหาข้าวที่ไหนล่ะเจ้าสิงโตนั้นจึงบอกกับเธอว่าในป่านี้ไม่มีบ้านคนแต่ในหมู่บ้านที่อยู่ไกลออกไปมีบ้านคนอยู่มากมายมันจะไปขโมยข้าวมาให้เธอกินว่าแล้วเจ้าสิงโตก็รีบออกไปจากป่าทันที
สิงโตตัวใหญ่เดินมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ระหว่างทางก็ได้พบกับเสือตัวหนึ่งเสือตัวนั้นจึงถามว่าอ้าวท่านเจ้าป่านั่นท่านจะรีบไปไหนหรือข้าจะเข้าไปหาอาหารให้กับเพื่อนของข้าได้กินนางเป็นมนุษย์น่ะอ๋อถ้าเช่นนั้นข้าช่วยท่านได้นะเมื่อสักครู่ข้าเห็นชาวบ้านคนหนึ่งหาบของพรุงพรางคล้ายว่าจะไปนอนค้างที่ไร่ของเขาน่ะสัมภาระของชายคนนั้นที่หอบมาด้วยน่าจะมีประโยชน์กับท่านประเดี๋ยวข้าจะจัดการให้เองว่าแล้วเจ้าเสือก็รีบวิ่งไปดักหน้าชาวไร่คนนั้นที่กำลังจะเดินไปที่ไร่เมื่อชายคนนั้นเห็นเสือก็ตกใจทิ้งสัมภาระทั้งหมดแล้วก็วิ่งหนีกลับบ้านไปอย่างรวดเร็วจากนั้นเจ้าเสือก็ได้ใช้ปากงับและแลกย่ามรวมถึงหม้อและจานชามที่ชายชาวไร่เตรียมไปพักที่ไร่ซึ่งก็มีทุกอย่างทั้งข้าวสารอาหารแห้งหม้อและสิ่งของที่จำเป็นเจ้าสิงโตเห็นดังนั้นก็ขอบคุณเสือที่ได้ช่วยเหลือก่อนที่สิงโตจะหอบทุกอย่างกลับไปที่กระท่อมอย่างทุลักทุเลเนื่องจากมีความหนักพอสมควรเสียงจานชามและหม้อตีกันก้องแก๊งมาแต่ไกลพลับพลึงรีบวิ่งไปหาที่ซ่อนเพราะไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงสัญญาณดีหรือสัญญาณร้ายไม่นานเธอก็เห็นสิงโตคาบย่ามและสิ่งของอื่นๆลากมาตามพื้นมากมายส่วนหม้อสองหูที่มีเขม่าดำปีมันก็ถูกวางครอบที่หัวสิงโตเอาไว้พลับพลึงเห็นดังนั้นก็ขำกรากออกมาแล้วก็ออกมาจากที่ซ่อนรีบวิ่งเข้าไปช่วยเจ้าสิงโตนั้นถือสัมภาระ นี่เจ้าไปได้ของพวกนี้มาได้ยังไงแล้วดูสิหัวของเจ้ามีหม้อคลุมมาด้วย เจ้าช่างเป็นสิงโตที่น่ารักจริงๆเลยว่าแล้วเธอก็หอมแก้มเจ้าสิงโตไปฟอดหนึ่งมันตกตะลึงนิ่งใจเต้นตุบๆไม่เคยมีสาวๆที่ไหนมาหอมแก้มมันแบบนี้มาก่อนเอ้ายืนนิ่งทำไมล่ะมาสิมาดูกันว่าในย่ามนี้มีอะไรบ้างเมื่อได้ยินหญิงสาวเรียกมันจึงรู้สึกตัวและรีบลงไปนั่งลงข้างๆเธอเพื่อจะดูว่าในย่ามขนาดใหญ่นั้นมีอาหารอะไรอยู่บ้างปรากฏว่าในนั้นมีทุกอย่างที่จำเป็นในการดำรงชีพเช่นข้าวสารอาหารแห้งเกลือกะปิน้ำปลาครบชุดรวมถึงจานชามและยังมีหม้อก้นดำที่ตอนนี้มันยังวางอยู่บนหัวของสิงโตที่นั่งทำตาปริบๆเนื่องจากหม้อบดบังสายตามองไม่ค่อยถนัดนักหญิงสาวรีบไปยกหม้อดำๆออกจากหัวสิงโตทั้งขำด้วยสิงโตเจ้าป่ามีหม้อดำครอบไว้ที่หัวใครมาเห็นเข้าก็คงเสียภาพพจน์เจ้าป่าแน่ๆในตอนนี้พลับพลึงมีเครื่องครัวครบทุกอย่างเธอจึงมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นเจ้าสิงโตก็ถูกหญิงสาวขยันขยอให้กินอาหารเป็นเพื่อนจนมันเริ่มชินกับอาหารที่ปรุงสุกและไม่กลับไปกินอาหารสดอีกเลยทั้งสองสนิทสนมและดูจะรักกันมากขึ้นจนสัตว์ป่าทั้งหลายที่อยู่ในป่าแห่งนั้นพากันอิจฉาสิงโตไปตามๆกันยิ่งได้เห็นเจ้าสิงโตบีบนวดให้กับพลับพลึงทุกครั้งที่เธอเมื่อยล้ายิ่งพากันอิจฉากันใหญ่จนวันหนึ่งขณะที่พลับพลึงกำลังนั่งเก็บฟืนอยู่ที่หน้ากระท่อมก็มีชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมาและได้มาขอน้ำดื่มพลับพลึงเห็นว่าเป็นชายชราจึงรีบเชื้อเชิญให้นั่งที่แคร่หน้ากระท่อมก่อนจะตักน้ำดื่มมาให้เขาดื่มทันใดนั้นเจ้าสิงโตก็พุ่งออกมาจากป่าเพราะได้กลิ่นมนุษย์ที่ผิดแผกออกไปจึงรีบออกมาปกป้องพลับพลึงและทำท่าจะตะปบชายชราคนนั้นพลับพลึงจึงรีบส่งเสียงร้องห้ามเอาไว้อย่าเจ้าสิงโตเขามาดีสิงโตจึงหยุดชะงักและหันมาบอกกับหญิงสาวด้วยความเป็นห่วงเจ้าอย่าไว้ใจมนุษย์เชียวนะคนพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้
แต่ข้ามาดีจริงๆนะเชื่อข้าเถอะนี่เจ้าได้ยินข้าพูดด้วยหรือได้ยินสิก็ข้าเป็นโหรหลวงประจำตัวของท่านไงล่ะเจ้าชายท่านตาเรียกใครว่าเจ้าชายนะจ๊ะที่นี่มีแค่ข้ากับสิงโตเท่านั้นก็เจ้าสิงโตของเจ้านี่แหละคือเจ้าชายแห่งเมืองโกสัยพระองค์นั้นถูกท่านลุงใช้เวทมนต์สาปเป็นสิงโตตนเองนั้นจะได้ครอบครองบัลลังก์แต่เพียงผู้เดียวพลับพลึงหันไปมองสิงโตที่นั่งทำตาปริบๆเนื่องจากเขาจำอะไรไม่ได้เลยเขารู้แต่ว่าตนเองพูดภาษาคนได้แต่ก็มีเพียงพลับพลึงและชายชาราคนนี้เท่านั้นที่ได้ยินเขาพูดทั้งนี้ก็เพราะเวทมนต์ที่แรงกล้าทำให้ลืมอดีตเมื่ออยู่ในร่างสิงโตนั่นเองแต่เมื่อไหร่ที่เขากลับกลายร่างเป็นคนเขาก็จะจำทุกอย่างได้เหมือนเดิมข้าจำอะไรไม่ได้เลยแล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านพูดจริงหรือว่าแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกข้ากับพลับพลึงชายชราจึงบอกทั้งสองว่าการที่จะทำลายคำสาปนี้ได้เจ้าชายจะต้องเจอคนที่รักเขาอย่างจริงจังและนำพาเธอคนนั้นไปที่พระราชวังด้วยแล้วคำสาปนั้นจะถูกทำลายทันทีอีกทั้งคนที่คิดปองร้ายที่สาปเขาเป็นสิงโตก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานสิงโตและพลับพลึงฟังแล้วก็อยากจะลองแก้คำสาปนี้ดูหากเป็นจริงตามที่ชายชรานั้นว่าเขาก็คงไม่ต้องเป็นสิงโตอยู่ในป่าอย่างยากลำบากอีกต่อไปจึงตัดสินใจที่จะเข้าเมืองไปพร้อมกับชายชราคนนั้นจนเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสามก็ออกเดินทางไปยังพระราชวังทันทีโดยสิงโตนั้นได้ให้พลับพลึงขี่หลังส่วนชายชราก็ขี่ม้าของตนไปและทันทีที่ก้าวเข้าไปในพระราชวังสิงโตก็ได้กลายร่างเป็นเจ้าชายรูปงามทันทีอีกทั้งยังจำทุกอย่างได้พลับพลึงเห็นดังนั้นก็พลอยดีใจไปด้วยทั้งสองจึงโผล่เข้ากอดกันด้วยความยินดีและดีใจที่ได้กลับสู่ร่างเดิมชายชราจึงกระโดดลงจากหลังม้าเข้ามาทำความเคารพพระราชาของตนด้วยความปิติและยินดีข้ายินดีด้วยพระยาค่ะพระองค์ได้กลับคืนสู่บัลลังก์แล้วข้าต้องขอบใจเจ้าที่ช่วยข้าจนข้าได้กลับมาที่นี่อีกครั้งในขณะที่ทั้งสามคนกำลังยินดีมีความสุขท่านลุงผู้ที่สาปเจ้าชายก็ได้กลายเป็นหนูที่สกปรกในขณะที่เขานั่งอยู่บนบัลลังก์ผู้คนแตกตื่นที่เห็นพระราชากลายเป็นหนูวิ่งพล่านไปทั่วท้องพระโรงแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าในที่สุดและคำสาปนี้จะคงอยู่ตลอดกาลเขาไม่สามารถกลับมาเป็นคนได้อีกหลังจากทุกอย่างเข้าที่เข้าทางก็เกิดการจัดงานเฉลิมฉลองการกลับมาของเจ้าชายและจัดงานแต่งระหว่างเจ้าชายกับพลับพลึงสาวชาวบ้านที่ช่วยแก้คำสาปให้กับพระองค์พลับพลึงและเจ้าชายจึงได้ครองรักกันจนยาวนานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา